1 2อ่ะ1 2ครับเดี๋ยวจะดูในพระคำอพยพนะครับอพยพบทที่6ครับตั้งแต่ข้อที่1ถึง12นะครับอพยพบทที่6นะครับตั้งแต่ข้อที่1ถึง12นะครับพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าบัดนี้เจ้าจะได้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเราจะกระทำแก่ฟาโรห์คือเราจะบังคับฟาโรห์ด้วยมืออันทรงฤทธิ์ให้ปล่อยประชาชนไปด้วยมืออันเข้มแข็งของเรานั่นแหละเราจะไล่ประชาชนออกจากแผ่นดินของเขาพระเจ้าตรัสกับโมเสสอีกว่าเราคือพระเยโฮวาห์เราปรากฏแก่อับราฮัมแก่อิสอัคและแก่ยาโคบด้วยนามว่าพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์แต่เราไม่ได้สำแดงให้เขารู้จักเราในนามพระเยโฮวาห์อีกประการหนึ่งเราทำพันธสัญญาไว้กับเขาทั้งหลายแล้วว่าเราจะยกแผ่นดินคานาอันให้แก่เขาอันเป็นแผ่นดินที่เขาเคยอาศัยอยู่ในฐานะคนต่างด้าวยิ่งกว่านั้นเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของชนชาติอิสราเอลซึ่งชาวอียิปต์กักไว้ให้เป็นทาสและเราระลึกถึงพันธสัญญาของเราเหตุฉะนี้จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าเราคือพระเยโฮวาห์เราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานตรากตรำที่ชาวอียิปต์เกณฑ์ให้ทำและจะให้พ้นจากการเป็นทาสเขาเราจะช่วยกู้เจ้าด้วยแขนที่เงื่องงาและด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวงเราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าผู้นำเจ้าไปให้พ้นจากงานตรากตรำที่ชาวอียิปต์เกณฑ์ให้ทำเราจะนำพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดินซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัมแก่อิสอัคและแก่ยาโคบเราจะยกแผ่นดินนั้นให้แก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์เราคือพระเจ้าโมเสสจึงนำความนั้นไปเล่าให้ชนชาติอิสราเอลฟังแต่เขาไม่ได้เชื่อฟังโมเสสเพราะหมดอะไรตายอยากและทนงานทาสแทบไม่ไหวพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงเข้าไปเฝ้าฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์บอกให้ปล่อยชนชาติอิสราเอลไปจากแผ่นดินของเขาแต่โมเสสกราบทูลพระเจ้าว่าแม้แต่ชนชาติอิสราเอลก็ไม่ได้เชื่อฟังข้าพระองค์ฟาโรห์จะเชื่อฟังข้าพระองค์อย่างไรข้าพระองค์เป็นคนพูดไม่คล่อง예. 하나, 둘, 셋. 예. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋. 하나, 둘, 셋. 예. 예. 하나, 둘, 셋.ดู예.
예, 예, 출애굽기 6장입니다. ครับในอพยพบทที่6นะครับ 하나님이 이제 모세를 통해서 이스라엘 백성들을 애굽에서 이제 나오게 하려고 일을 하고 있습니다. พระเจ้าทรงทำงานกับชาวอิสราเอลครับเพื่อที่จะให้ออกมาจากอียิปต์ครับ 이스라엘 백성들은 애굽에서 이제 벽돌을 굽고 바로 성을 쌓는 그 종으로 살았죠. พวกชาวอิสราเอลได้ใช้ชีวิตเป็นทาสครับที่ทำอิฐแล้วก็อยู่ที่อียิปต์ครับ 하나님은 이제 이스라엘 백성들이 애굽에서 종으로 사는면서 너무 고통스러워하니까 พอพระเจ้าเห็นว่าเมื่อตอนที่ชาวอิสราเอลใช้ชีวิตเป็นทาสอยู่ที่อียิปต์เนี่ยก็รู้สึกทุกข์ทรมานมาก 그 애굽에서 건져내 주고 싶은 거죠. ก็เลยอยากจะช่วยให้ออกจากอียิปต์ครับ 근데 문제는 이제 바로는 그걸 무척 싫어하죠. แต่ปัญหาคือฟาโรห์ก็ไม่ชอบสิ่งนี้มากครับ 이제 모세가 바로 앞에 가서 우리 이스라엘 백성들이 애굽에서 나가서 이제 하나님을 섬기겠다. โมเสสได้ออกไปหาฟาโรห์แล้วบอกว่าเดี๋ยวพวกเราชาวอิสราเอลจะออกจากอียิปต์แล้วไปปฏิบัติพระเจ้า 뭐 하나님 여호와 อะไรนะพระเจ้าพระเยโฮวา 바로는 그런 하나님에 대해서 전혀 모르고 있었던 거죠. อย่างฟาโรห์เนี่ยคือแทบไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าครับ 그런 것 자체를 무척 싫어하는 거죠. แล้วไม่ชอบสิ่งเหล่านี้มากๆครับ 그래서 너희들이 시간이 많고 여유 있으니까 여기 애굽에서 나간다는 거지. ก็เลยบอกว่าพอพวกเธอเนี่ยมีเวลาแล้วก็มีอะไรมีช่วงเวลาก็คือมีเวลาแบบนี้เนี่ยพวกเธอก็เลยจะออกจากอียิปต์ใช่ไหม 그러니까 이제 바로가 이제 집도 안 주고 벽돌을 옛날처럼 만들어내라는 거죠. ฟาโรห์ก็เลยไม่ให้ฟางแล้วให้ทำอิฐเหมือนจำนวนเท่ากับแต่ก่อนครับ 그러니까 사실 벽돌을 만들 때 이제 집이 없으면 벽돌이 안 돼요. คือความจริงถ้าไม่มีฟางเนี่ยคือมันจะเป็นอิฐไม่ได้ครับ 지금은 이제 예를 들면 세멘트라는 게 있어서 이제 벽돌을 세멘트로 만드는데 อย่างสมัยนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าซีเมนต์ก็เลยสามารถจะทำอิฐหรืออะไรพวกนี้ได้ครับ 옛날에는 그런 세멘트가 없어가지고 แต่อย่างสมัยก่อนจะไม่มีซีเมนต์ครับ 벽돌을 만들려면 꼭 집이 이제 필요한 건데 เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอิฐเนี่ยมันจะต้องมีฟางครับ 뭐 세멘트 없이 벽돌을 만들어내라면 만들어낼 수 없는 거죠. มันก็เหมือนกับให้ทำอิฐโดยที่ไม่มีซีเมนต์มันก็จะทำไม่ได้ครับ 그것처럼 집이 없는데 어떻게 벽돌을 만들어내? เช่นเดียวกันครับไม่มีฟางแต่จะทำอิฐได้ยังไงครับ 옛날에는 바로가 집을 갖다 주고 만들으라고 하니까 만드는 게 쉬운 건데 อย่างแต่ก่อนเนี่ยคือไม่ได้ให้แต่ก่อนเนี่ยให้ฟางแล้วก็ให้ทำอิฐก็เลยทำอิฐได้ง่ายครับ 너희들이 시간 많으니까 하나님을 섬기러 가지. 그 하나님을 섬기지 못하게 하기 위해서 이제 집을 구해서 너희들이 벽돌을 만들어내라는 거죠. พอพวกเจ้ามีเวลามากก็เลยไปปฏิบัติพระเจ้ากันใช่ไหมก็เลยไม่ให้ฟางครับแล้วก็ให้ไปหาฟางเองนั่นเองครับ 그래서 이제 벽돌을 못 만들어내면 이제 막 몽댕이로 이제 때리는 거죠. แล้วพอทำอิฐออกมาไม่ได้จำนวนก็จะเอาอะไรมาตีไม้มาตีหรืออย่างนี้ครับ 뭐 맞을 뿐만 아니라 뭐 밥도 안 주고 아무것도 안 주고 굶어 죽이려고 하니까 ไม่ใช่แค่โดนตีอย่างเดียวครับคือก็ไม่ให้ข้าวกินด้วยแล้วอดตายด้วยครับ 그러니까 이제 이스라엘 백성들이 애굽에서 사는 것 자체가 먹고 살려면 그렇게 원하는 대로 벽돌을 만들어내야죠. แล้วชาวอิสราเอลถ้าพวกเขาจะกินอยู่และรอดได้เนี่ยก็ต้องทำอิฐครับได้เท่าจำนวนที่เขาต้องการครับ 그러니까 어떤 사람들은 안 맞는 것 자체가 두렵고 굶어 죽는 게 두려워가지고 อย่างคนบางคนเนี่ยกลัวครับกลัวที่จะโดนทุบตีอะไรอย่างนี้ครับ 하루 종일 쉬지도 않고 막 열심히 일하니까 ทั้งวันก็เลยไม่พัก
ไม่หยุดครับแล้วก็ตั้งใจทำงานมาก 어떤 때는 진짜 밤이 되면 막 그렇게 힘든 거죠. 잠을 못 잘 만큼 힘든 거죠. แล้วบางทีเนี่ยก็จะรู้สึกเหนื่อยมากครับเหนื่อยมากจนนอนไม่หลับครับ 그러니 밤에 꿈을 꾸면서도 아마 내일 만약에 바로가 원하는 대로 숫자를 못 만들면 내가 맞아 죽을지도 몰라. ตอนกลางคืนก็เลยบางทีฝันไปแล้วก็คิดไปว่าพรุ่งนี้ถ้าฉันทำไม่ได้จำนวนที่ฟาโรห์บอกฉันจะโดนทุบตีตายก็ได้ 죽기가 싫어가지고 แล้วไม่อยาก 죽는 ตาย 게 두려워가지고 รู้สึกกลัวตาย 진짜 집을 구해서 벽돌을 하루 종일 만들었는데 ก็เลยไปหาฟางแล้วทำอิฐทั้งวัน 바로가 원하는 숫자만큼 못 만들어내서 이제 진짜 다리 부러질 만큼 맞았는 거예요. แล้วก็ทำอิฐไม่ได้จำนวนที่ฟาโรห์บอกครับก็เลยโดนตีจนขาแทบหักครับ 그래서 어떤 사람들은 진짜 이러다가 쓰러져 죽는 사람도 있을 거고 บางคนก็คงจะมีคนที่ทำงานไปแล้วล้มลงตายก็มี 제가 이걸 뭐 그냥 꾸며내서 하는 얘기가 아니고요. คือเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมแต่งขึ้นมาหรืออะไรนะครับ 지금 이런 얘기는 우리 현 시대에는 어떤 얘기겠습니까? ถ้านับเป็นยุคปัจจุบันนี้เรื่องแบบนี้มันคือเรื่องมันเป็นเรื่องอะไรในยุคปัจจุบันนี้ครับ 여러분이 직장에 가가지고 ทุกท่านไปที่ทำงาน 저 이제 주인이 원하는 만큼 일을 못하면 ถ้าทำงานไม่ได้เท่าที่เจ้านายต้องการ 쫓겨날 때도 있고요. ก็มีตอนที่ถูกไล่ออกก็มี 그걸 제대로 못하면 월급을 못 받는다는 생각을 하면 แล้วเมื่อตอนที่คิดว่าถ้าทำไม่ได้เกณฑ์เท่ากับเกณฑ์เนี่ยอาจจะไม่ได้รับเงินเดือน 야, 그러면 앞으로 어떻게 먹고 사나? งั้นวันข้างหน้าจะกินอยู่ยังไง 직장에 쫓겨나면 어떻게 될까? ถ้าถูกไล่ออกจากที่ทำงานจะกินอยู่ยังไง 그게 두려워가지고 กลัวสิ่งนี้เรื่องนี้ 밤새도록 밤을 새워가며 일을 해야 되잖아요. ก็เลยบางทีก็ต้องทำงานทั้งคืนไม่หลับไม่นอนก็มีครับ 그게 1년 내내 열심히 공부했는데 นั่นก็คือตั้งใจเรียนมาตลอดทั้งปี 대학교 떨어졌어요. แต่สอบตกจากมหาลัย 자살하는 사람이 있어요. ก็มีคนที่ฆ่าตัวตายครับ 직장에서 나름대로 열심히 일했는데 คือก็ได้ตั้งใจเรียนขอโทษนะครับได้ตั้งใจทำงานมากในที่บริษัท 쫓겨나봐요. ลองถูกไล่ออกดูสิครับ 그게 두려워가지고 어떻게 먹고 살 것 걱정해가지고 요새 자살하는 사람 많아요. กลัวสิ่งนี้ครับจนคนบางคนฆ่าตัวตายเพราะกลัวเรื่องพวกนี้ก็มีครับ 그래서 많은 사람들이 이 세상에 살면서요. เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่คนมากมายใช้ชีวิตครับ 진짜 나름대로 열심히 사는데 ก็ใช้ชีวิตอย่างตั้งใจนะครับตามรูปแบบของตัวเอง 자기가 원하는 대로 안 되고 แต่ก็ไม่ได้เป็นไปตามดั่งใจตัวเอ 그걸 ง 못했을 때 แล้วเมื่อตอนที่ทำไม่ได้ 큰 실망하고 ก็จะผิดหวัง 자살을 하는 경우가 무척 많아요. แล้วมีคนที่ฆ่าตัวตายก็เยอะครับ 이제 세상이 더 힘들어져 가고 있습니다. ตอนนี้โลกเนี่ยก็กำลังเหนื่อยมากขึ้นครับยากลำบากมากขึ้นครับ 자, 오늘 제가 서두에 왜 이런 얘기를 이제 시작을 했느냐면 วันนี้ผมเริ่มต้นโดยที่พูดเรื่องพวกนี้ก่อนก็เพราะว่า 자, 지금 이제 모세가 이스라엘 백성들 애굽에서 데리고 나가서 이제 하나님을 섬기겠다고 하니까 พอโมเสสบอกว่าจะพาพวกชาวอิสราเอลออกไปปฏิบัติพระเจ้า 바로가 집도 안 주고 이스라엘 백성들을 이제 벽돌을 구우라고 한 그 일이 이제 5장에서 여기 있었습니다. ในบทที่5ก็เลยมีเรื่องที่ฟาโรห์ไม่ให้ฟางและให้ทำอิฐครับ 그러니까 막 그 이스라엘 백성들이 벽돌을 숫자만큼 못 만들어내 가지고 막
맞고 굶고 힘들어서 막 하나님을 원망하고 이런 일이 이제 여기 5장에 이제 기록이 되어 있습니다. เพราะฉะนั้นในบทที่5เนี่ยก็จะมีเรื่องที่ว่าพวกชาวอิสราเอลทำอิฐไม่ได้เท่าจำนวนก็เลยโดนตีโดนข่มเหงแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ครับ 그래서 막 너무 고통스러워 가지고 พวกเขาก็เลยรู้สึกทุกข์ทรมานมาก 바로에가 가가지고 제발 그 짬놓은 그 숫자를 좀 줄여주십시오. ก็เลยไปบอกกับฟาโรห์แล้วบอกว่าช่วยลดจำนวนอิฐที่เราต้องทำด้วยเถอะ 그렇게 원해도 숫자를 안 줄여주지 않잖아요. แต่ไม่ว่าจะคุยอ้อนวอนยังไงก็ไม่ยอมลดจำนวนอิฐที่ทำครับ 그들이 너무 막 그 고통스러워 가지고 พวกเขาก็เลยรู้สึกทุกข์ทรมานมาก 막 그 신음하는 소리 여기 이런 말이 있어요. ในนี้ก็จะมีคำนี้ครับในข้อที่ 애국 사람이 종을 삼은 이스라엘 자손의 신음을 듣고 그랬어요. ได้บอกว่าเราได้ยินเสียงคร่ำครวญของชนชาติอิสราเอล 잠을 자면서도 막 너무 아파가지고 막 신음을 하는 거죠. คือนอนอยู่แต่ก็ยังรู้สึกเจ็บครับก็เลยร้องคร่ำครวญครับ 그 소리를 누가 들었어요? แล้วใครได้ยินเสียงนี้ครับ 하나님이 들었다는 거죠. พระเจ้าได้ยินครับ 저들이 저렇게 신음하는 소리를 백성들이 신음하는 소리를 하나님이 듣고 야 하나님이 아브라함에게 약속한 것을 기억해서 애굽에서 나오게 해야 되겠다라고 이제 하나님이 이제 결정을 한 거죠. คือพระเจ้าได้ตัดสินใจครับว่าเมื่อตอนที่ได้ยินเสียงคร่ำครวญเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าให้พวกเขาออกมาจากอียิปต์ดีกว่า 하나님이 아브라함에게 약속한 약속을 기억해가지고 이스라엘 백성들 애굽에서 건져내겠다는 거죠. พระเจ้าทรงระลึกถึงพระสัญญาที่ได้สัญญาไว้กับอับราฮัมครับแล้วก็จะช่วยชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ 약속한 대로 하나님은 이스라엘 백성들을 애굽에서 인도내겠다는 겁니다. คือหมายความพระเจ้าจะทรงจุงนำชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ตามคำสัญญาครับ 뭘 듣고요? เมื่อฟังอะไรนะครับ 신음하는 소리를 듣고 เสียงคร่ำครวญ 근데 반대로 และถ้าพูดตรงข้าม 애굽에서 사는 것이 즐거워서 노래 부르고 있으면 ถ้ารู้สึกดีใจและกำลังร้องเพลงเลิศเริงกับการใช้ชีวิตอยู่ที่อียิปต์ 하나님은 약속을 기억을 안 해요. พระเจ้าไม่ระลึกถึงพระสัญญาครับ 어떤 사람들은 돈 잘 벌어가지고 คนบางคนหาเงินได้ดี 좋은 직장을 얻어가지고 ได้ที่ทำงานที่ดี 잘 사는 사람들은 แล้วคนที่กินดีอยู่ดี 세상에 사는 게 즐거운 사람도 있어요. มีคนที่รู้สึกเลิศเริงกับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกครับ 그런 사람들은 하나님이 구원해 주고 싶지 않다는 얘기죠. คือหมายความว่าคนแบบนั้นพระเจ้าทรงไม่อยากจะช่วยครับ 하나님이 왜 우리를 힘든 일을 하게 합니까? ทำไมพระเจ้าถึงให้เราทำงานหนักล่ะครับ 하나님이 왜 재앙을 줍니까? ทำไมพระเจ้าถึงได้ให้ภัยพิบัติครับ 병도 주고 ให้ทั้งโลก 교통사고 나기도 하고 ให้เกิดอุบัติเหตุด้วย 뭐 기근도 주고 หรือว่าให้ทั้งการทานอาหาร 왜 이런 많은 재앙을 하나님이 인간에게 허락을 했겠습니까? ทำไมพระเจ้าถึงได้อนุญาตภัยพิบัติเหล่านี้ที่มากมายกับมนุษย์ล่ะครับ 자 오늘 여기서 제일 중요한 말 중에 하나는 ในวันนี้สิ่งคำที่สำคัญนะครับที่สุดก็คือ 여기 6절에 이런 말이 있습니다. ในข้อที่6จะมีคำอย่างนี้ครับ 함께 읽겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3เหตุฉะนี้จงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าเราคือพระเยโฮวาห์เราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานตรากตรำที่ชาวอียิปต์เกณฑ์ให้ทำและจะให้พ้นจากการเป็นทาสเขาเราจะช่วยกู้เจ้าด้วยแขนที่เงื้องาและด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง 여기서 푸피 박사라고 태국말을 써놨는데 ในภาษาไทยจะเขียนว่าผู้พิพากษาครับ 한국말에는 뭐라고 썼냐면 ในภาษาเกาหลีจะเขียนว่า 큰 재앙으로 ภัยพิบัติใหญ่ 뭐 암을 준다거나 ยกตัวอย่างเช่นโรคมะเร็ง 아니면 아버지가 교통사고 나서 죽게 한다거나 หรือบางทีอาจจะให้คุณพ่อเป็น
ให้เกิดอุบัติเหตุตาย 남편이 갑자기 หรือ 죽는다거나 ว่าอยู่ดีสามีเสียชีวิต 직장에서 쫓겨난다거나 หรือว่าถูกไล่ออกจากที่ทำงาน 이런 일을 통해서 우리를 애굽에서 구원해 내겠다는 거죠. คือหมายความว่าจะช่วยเราออกจากอียิปต์โดยผ่านทางสิ่งเหล่านี้เหตุการณ์เหล่านี้ครับ 여기서 애굽은 뭘 비유해요? ในนี้อียิปต์กำลังหมายถึงอะไร 이 ครับ 세상을 비유하는 거예요. หมายถึงโลกนี้ครับ 하나님은 우리 인간들이 이 세상에서 행복하게 살기를 원치 않습니다. พระเจ้าไม่อยากจะให้เราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบนโลกนี้ครับ 이 세상에 살면서 많은 고생을 하고 힘든 일을 하면서 ตอนที่เราอยู่บนโลกนี้ก็มีความลำบากแล้วก็มีความยากลำบากมากมาย 내가 온 마음으로 온 힘으로 다 해서 일을 했는데 ฉันได้ทำงานด้วยความตั้งใจด้วยความพยายามทั้งใจ 내가 내 가족을 지킬 수 없구나. แต่ฉันปกป้องครอบครัวของฉันเองก็ยังไม่ได้ 아들을 교육시킬 수 없구나. ฉันก็ยังสั่งสอนลูกฉันก็ไม่ได้ 내가 부모를 섬길 수 없구나. ฉันไม่สามารถปฏิบัติก็คือปฏิบัติหรือว่ากตัญญูกับพ่อแม่ได้ 내가 공부 잘해서 돈 많이 벌어서 그걸로 내가 행복할 수 없는 거구나. ฉันเรียนเก่งแล้วหาเงินได้มากแต่ฉันก็ไม่สามารถมีความสุขด้วยสิ่งนั้นได้นี่เอง 우리는 그런 속으로 들어가고 싶지 않은 거예요. เราไม่อยากจะเข้าไปตรงจุดนั้นครับ 그냥 일을 해도 좀 쉽고 편한 일을 하고 세상을 살고 싶지. ต่อให้เราทำงานเราก็จะคิดว่าอยากจะทำงานแบบง่ายๆสบายๆและใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ซะมากกว่า 진짜 힘들게 세상을 살면서 อยากจะแบบใช้ชีวิตที่ยากลำบาก 하나님, 내가 이걸로는 내 능력으로는 이 세상에 행복할 수 없습니다. พระเจ้าด้วยสิ่งนี้ด้วยความสามารถนี้ฉันไม่สามารถมีความสุขได้ 근데 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 자기 능력으로 가족을 돌볼 수 있다고 믿고 있고요. จะเชื่อว่าฉันสามารถดูแลครอบครัวด้วยความสามารถของฉัน 내가 열심히 공부하면 좋은 직장 얻고 ถ้าฉันทำงานอย่างตั้งใจก็สามารถได้ทำงานที่ดี 좋은 집도 사고 ได้ซื้อบ้านที่ดี 이 세상에 행복하게 살 수 있을 거라고 믿는 경우가 참 많습니다. และเชื่อว่าจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ดีจะมีคนที่เชื่อแบบนี้เยอะมากครับ 근데 분명히 우리가 알아야 될 것은 แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้อย่างชัดเจนก็คือ 우리는 어떤 감옥과 같은 곳에서 살고 있는 것과 같습니다. มันเหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่ในคุกนั่นเองครับ 내가 거기서 나오려고 아무리 발둥을 쳐도 ไม่ว่าเราจะพยายามดิ้นรนขนาดไหนเพื่อที่จะออกมาจากที่นั่น 다 올 수가 없는 겁니다. ก็ออกไม่ได้ครับ 이스라엘 백성들이 아무리 열심히 일을 해도 ไม่ว่าชาวอิสราเอลจะพยายามตั้งใจทำงานมากขนาดไหน 자기가 스스로 바로에게서 벗어날 수 없는 거예요. เขาไม่สามารถที่จะออกมาจากฟาโรห์ด้วยตัวเขาเอง 자기가 스스로 애굽에서 나올 수가 없는 것입니다. เขาไม่สามารถที่จะออกมาจากอียิปต์ด้วยตัวเขาเองครับ 내가 이 세상에서 내 힘으로 나와서 내가 행복할 수 없는 것입니다. เราไม่สามารถที่จะออกมาจากโลกนี้ด้วยกำลังของเราและมีความสุขด้วยตัวเองครับ 우리는 모든 사람들은 เราทุกคน 감옥에 갇혀 있는데 เราถูกขังอยู่ในคุก 나오고 싶어서 감옥 문을 밧줄로 차고 아니면 뭐 헤딩을 해서 막 문을 열고 막 손으로 막 어떻게 막 쳐서 주먹으로 쳐서 막 문을 열려고 해도 บางทีอยากเอาหัวไปชนไปโขกหรือว่าจะเอามือไปต่อยไปเท้าไปถีบเพื่อที่จะออกมาจากคุกนั้นให้ได้ครับ 열리지 않아요. แต่มันก็ไม่เปิดครับ 이 세상이 그렇습니다. โลกนี้เป็นอย่างนี้ครับ 내가 아무리 열심히 공부해서 ไม่ว่าเราตั้งใจเรียนขนาดไหน 내 스스로 여기 가난에서 벗어나서 행복해지려고 해도 ไม่ว่าเราพยายามที่จะดิ้นรนออกมาจากความยากจนนี้ 행복해질 수가 없는 것입니다. แต่ก็ไม่สามารถมีความสุขได้ 나는 오늘 먼저 이 얘기를 좀 하고 싶습니다. ในตอนต้นในวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งก่อนครับ
시편 107편을 하나 보겠습니다. จะดูในพระคำสดุดีบทที่107ก่อนนะครับ 13절부터 16절까지 읽겠습니다. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่13ถึงข้อที่16นะครับ แล้วในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงให้เขารอดจากความทุกข์ใจของเขาพระองค์ทรงนำเขาออกมาจากความมืดและเงามัจจุราชและทรงระเบิดพันธนะของเขาให้ขาดสะบั้นให้เขาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อบุตรของมนุษย์เพราะพระองค์ทรงพังประตูทองสำริดและทรงตัดซี่ลูกกรงเหล็กเสีย 자, 여기 12절에는 뭐 어떤 얘기가 있냐면 ในนี้ในข้อที่12ก็จะมีคำว่า 수고로 저희 마음을 낮추셨으니 저희가 엎드러져도 돕는 자가 없도다. ได้บอกว่าพระองค์ทรงกระทำให้จิตใจของเขาทั้งหลายให้ถ่อมลงด้วยงานหนักเขาล้มลงและไม่มีใครช่วย 넘어졌는데 ล้มลง 누가 일으켜주는 사람도 없고 แต่ก็ไม่มีคนที่พยุงขึ้น 아무도 도와주는 사람이 없어가지고 ไม่มีคนช่วยเลยครับ 거기서 죽어가는 거예요. แล้วกำลังตายไปจากที่นั้น 근데 그 죽어가는 곳은 어떤 곳과 같냐면 แล้วที่ตายที่นั่นก็เหมือนกับ 16절에 보면 ในข้อที่16นะครับ 노수로 만든 문이 잠겨져 있는데 จะมีประตูที่ปิดไว้ล็อกไว้ด้วยทองสำริด 그 문은 인간의 힘으로 열 수 없는 문이에요. และประตูนั้นเป็นประตูที่ไม่สามารถเปิดด้วยกำลังของมนุษย์ครับ 내 힘으로 가난을 이길 수도 없습니다. เราจะเอาชนะความยากจนด้วยกำลังของเราก็ไม่ได้ 내가 ครับ 가난을 이기려고 เราพยายามจะเอาชนะความยากจน 진짜 열심히 일을 하고 살았는데 ทำงานอย่างตั้งใจ 병들어서 죽어갑니다. แต่กลับเป็นโรคและกำลังตายไป 그런 감옥에 갇혀 있는데 เราถูกขังอยู่ในคุกนี้ 거기서 내가 어떻게 나옵니까? แล้วเราจะหลุดพ้นจากตรงนั้นได้ยังไงครับ 저는 제가 가끔 그런 얘기를 여러분들한테 합니다. คือจะมีบางครั้งครับที่ผมจะพูดเรื่องพวกนี้กับทุกท่านครับ 내가 한참 학교 다닐 때는 ตอนที่ผมเรียนอยู่ตอนอยู่ม.ปลาย 진짜 이렇게 두 다리 피고 편히 막 이렇게 침대에서 막 아니면 방에서 자지를 못하겠는 거예요. ผมไม่สามารถที่จะนอนแบบนอนลงไปกับพื้นยืดขาทั้งสองขาและนอนได้เลยครับ 또 공부 안 하면 또 시험 떨어지면 어떻게 살까? ถ้าไม่เรียนไม่อ่านแล้วสอบตกแล้วจะมีชีวิตอยู่ยังไง 너무 두려운 거예요. รู้สึกกลัวมากเลยครับ 진짜 이렇게 책상에 엎드려져 가지고 ก็ฟุบ 눈 뜨면 이제 공부하고 졸리면 그냥 책상에 엎드려 자고 ฟุบลงไปกับโต๊ะครับถ้าลืมตาขึ้นมาก็อ่านหนังสือพอง่วงก็ฟุบลงไปนอนต่อ 진짜 열심히 공부를 했는데 แล้วก็ตั้งใจเรียนครับ 대학교에 떨어졌을 때 실망감 และสอบตกครับจากมหาลัยและความผิดหวัง 누구도 도와주는 사람이 없죠. ไม่มีใครที่จะช่วย 누구도 나를 위로해 줄 사람이 없죠. ไม่มีใครที่จะมาปลอบผมครับ 제가 이렇게 인생을 살면서 ตอนที่ผมใช้ชีวิต 내 앞에 있는 문이 논문과 같았어요. ประตูที่อยู่ข้างหน้าผมเป็นเหมือนประตูทองสำริดครับ 내 힘으로 열고 나갈 수가 없는 거예요. ไม่สามารถจะเปิดออกไปด้วยกำลังของผม 막 한숨만 푹 쉬고 ได้แต่ถอนหายใจ 이 세상을 어떻게 살아가야 되는 거. เฮ้ยจะต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ต่อไปยังไงเนี่ 깊은 ย 절망 속에 살아왔습니다. และใช้ชีวิตอยู่ในความสิ้นหวังที่มืดมิดครับ 내가 내 인생의 짐을 내가 짊어지고 살았죠. ผมได้แบกภาระของชีวิตด้วยตัวผมเองครับ 그러다가 넘어졌는데 แล้วก็ได้ล้มลง 아무도 도와주는 사람이 없어요. แต่ไม่มีใครช่วยเลยครับ
내가 깊은 어둠 속으로 절망 속으로 빠져가곤 했습니다. ก็มีตอนที่ผมจมอยู่ในความสิ้นหวังความมืดมิด 자, 내가 넘어져서 사람들이 나를 손가락질하고 짓밟을 때 ตอนที่ผมล้มลงแล้วผู้คนก็ชี้ว่าและเหยียบย่ 막 그 나를 막 무시하는 사람이 그렇게 미운 거예요. ำผมก็จะรู้สึกเกลียดคนที่มาดูหมิ่นผมมากๆครับ 내 스스로 내 자신도 미운 거예요. และผมก็รู้สึกเกลียดตัวผมเองด้วยครับ 내가 아무리 나름대로 열심히 공부를 해봐도 ไม่ว่าผมพยายามจะตั้งใจเรียนตามรูปแบบของผมเท่าที่ผมจะทำได้ 내가 내 스스로 이런 어떤 문에서 감옥에서 내가 나갈 수가 없는 거예요. แต่ผมไม่สามารถออกไปจากประตูนั้นหรือจากคุกนั้นได้ครับ 자, 이스라엘 백성들이 지금 바로라는 그 왕 앞에 자기 힘으로 벗어나려고 벽돌을 진짜 원하는 대로 막 만들어서 안 맞으려고 그렇게 노력을 하고 어렵게 살았습니다. ชาวอิสราเอลครับได้พยายามที่จะทำอิฐได้ตั้งใจอย่างมากเพื่อที่จะไม่โดนทุบตีครับ 근데 우리는 안 맞고 애굽에서 오래오래 살고 싶은데 แต่อย่างเราเนี่ยอยากจะแบบใช้ชีวิตโดยที่ไม่ถูกทุบตีและอยู่ที่ประเทศอียิปต์ไปนาน 그게 무슨 말이에요? ๆนั่นคือหมายความว่าอะไรครับ 좋은 직장도 없고 ได้ที่ทำงานที่ดีด้วย 월급도 많이 받고 ได้รับเงินเดือนเยอะด้วย 사람들한테 인정받고 높임받고 ได้รับการยอมรับจากผู้คน 편안하게 살고 싶은 거예요. แล้วใช้ชีวิตอย่างสบายครับ 뭐 그렇게 산다 해도 여전히 애굽은 애굽이에요. ต่อให้ใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ยังไงอียิปต์ก็เป็นอียิปต์ครับ 애굽에서 뭐 벽돌을 뭐 바로가 원하는 대로 만들어서 바울에게 인정을 받고 살아도 애굽에서 사는 거예요. ต่อให้ได้ทำอิฐได้เท่าจำนวนและได้รับการยอมรับจากฟาโรห์แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์อยู่เหมือนเดิมครับ 맞고 살아도 애굽에서 사는 거예요. ต่อให้ถูกทุบตีและอาศัยก็ใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ค 이 รับ 세상이 그래요. 돈 많이 벌고 뭐 좋은 집에 산다 해도 โลกนี้เป็นอย่างนี้ครับ ต่อให้มีเงินมากและอยู่ในบ้านที่ดี 여전히 애굽에서 사는 거예요. แต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในอียิปต์ครับ 맞고 살아도 애굽에서 사는 거고 หรือจะถูกทุบตีและอยู่ก็อยู่ในอียิปต์ 똑같이 그냥 감옥에서 사는 거예요. ก็ใช้ชีวิตอยู่ในคุกเหมือนกันครับ 근데 사람들은 자기 능력이 있는 사람들은 แต่ผู้คนที่มีความสามารถ 감옥에 있다고 생각을 안 할 뿐이지 แค่ไม่คิดว่าตัวเองอยู่ในคุก 그 사람도 감옥에 있는데 ทั้งที่คนนั้นเองก็อยู่ในคุก 그 사람도 지금 문이 그를 가둬놓고 있습니다. คนนั้นเองก็มีประตูทองสำริดที่กำลังปิดกันเขาอยู่ครับ 근데 자 오늘 제가 이제 두 번째 이렇게 더 자세히 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมจะพูดอย่างเป็นอย่างที่สองในวันนี้นะครับคือ 자 다시 출애굽 6장으로 가겠습니다. จะไปดูในอพยพบทที่6นะครับ 9절을 한번 읽겠습니다. และจะอ่านในข้อที่9นะครับโมเสสจึงนำความนั้นไปเล่าให้ชนชาติอิสราเอลฟังแต่เขาไม่ได้เชื่อฟังโมเสสเพราะหมดอะไรตายอยากและทนงานทาสแทบไม่ไหว 모세 때문에 더 힘들고 어려우니까 모세가 말하는 말 안 듣고 พอรู้สึกยากลำบากมากขึ้นเพราะโมเสสก็เลยไม่อยากจะฟังในสิ่งที่โมเสสพูด 모세를 향해서 마음을 닫고 และปิดใจกับโมเสส 여기 그들이 마음이 상했다고 했는데 แล้วในนี้ได้บอกว่าพวกเขาหมดอะไรตายอยาก 그게 무슨 말인 줄 압니까? คือหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ 못 알아이라고 했죠. อะไรตายอยาก 근데 이게 한국말에는 뭐냐면 ภาษาเกาหลีคือ 마음이 상했다는 건데요. คือหมายความว่าใจเสียครับ 여러분이 어려움이 있으면 เมื่อตอนที่ทุกท่านมีความยากลำบาก 원망하잖아요. ทุกท่านก็จะมีคำบ่นค 그 รับ 사람은 마음이 상한 거예요. คนนั้นคือใจเสียครับ 예를 들면 음식이 상했다. ยกตัวอย่างนะครับ อาหารเสีย 먹을 수 있어요?
กินได้ไหมครับ 그럼 여러분 마음이 상했다. งั้นถ้าจิตใจของทุกท่านเสีย 여러분 사용받을 수 있겠어요? ทุกท่านจะได้รับการใช้ได้ไหมครับ 근데 이 세상은 어때요? แต่โลกนี้เป็นไงครับ 여러분을 사용해 주는 것 같죠? ดูเหมือนจะใช้ทุกท่านครับ 자, 만약에 이렇게 얘기합시다. เราลองมาพูดคุยกันแบบนี้นะครับ 내가 예를 들면 ถ้าให้ผมยกตัวอย่างนะครับ 내가 어떤 형제를 때렸어요. สมมุตินะครับสมมติว่าผมไปตีบราเดอร์คนหนึ่ง 그러면 나를 미워하는 사람이 있겠죠? ก็คงจะมีคนที่เกลียดผมครับ 왜요? ทำไมครับ 마음이 상했어요. เพราะใจเสียครับ 내가 어떤 사람을 때렸는데 สมมติว่าผมไปตีคนคนหนึ่ง 나를 무척 미워하는 사람이 있어요. ก็จะมีคนที่เกลียดผมมาก 그 사람은 왜 미워하는 줄 알아요? ๆ คนนั้นเกลียดเพราะอะไรรู้ไหมครับ 마음이 상했다는 거예요. คือเพราะว่าใจเสียครับ 마음이 상했다는 것은 ใจเสียก็คือ 나를 때린 사람을 미워한다는 건데 คือหมายความว่าเกลียดคนที่มาตีเราครับ 그런 사람을 향해서 마음을 닫았어요. และปิดใจกับคนคนนั้น 사실 바로가 때린 게 아니고 แต่ความจริงฟาโรห์ไม่ได้ตีครับ 하나님이 이스라엘 백성을 때린 것과 같아요. มันเหมือนกับพระเจ้าทรงตีชาวอิสราเอลนั่นเอง 하나님이 이스라엘 바로를 모세를 보내 가지고 พระเจ้าได้ส่งโมเสสไป 이스라엘 백성들을 애굽에서 나와서 하나님을 섬기게 해라. ให้ชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์และให้ปฏิบัติพระเจ้า 이건 누가 그렇게 하라고 한 겁니까? อันนี้ใครบอกให้ทำอย่างนี้ครับ 하나님이 모세에게 그렇게 말한 거고 พระเจ้าได้พูดกับโมเสสแบบนี้ครับ 모세가 바로 앞에 말할 뿐이었는데 แล้วโมเสสก็แค่ไปพูดกับฟาโรห์ครับ 근데 지금 이스라엘 백성들은 누구를 향해서 마음을 닫았습니까? แต่ตอนนี้ชาวอิสราเอลปิดใจกับใครครับ 모세를 향해서 กับโมเสส 네가 우리 잘 살고 있는데 왜 와가지고 우리를 애굽에서 데리고 가려고 하는 거야? พวกเราก็กำลังอยู่กันดีๆแต่ทำไมเธอมาแล้วพาพวกเราออกมาจากอียิปต์ล่ะ 너 때문에 우리가 더 힘들잖아. เพราะเธอเนี่ยทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น 너 안 왔을 때는 바로가 집도 주고 우리 먹돌 굽고 잘 살고 있었는데 ตอนที่เธอไม่มาเนี่ยฟาโรห์ก็ให้ฟางแล้วก็เราก็ทำอิฐกันอยู่ดี 너가 왔을 때부터 바로가 이제 우리에게 집 안 주잖아. ๆแต่ตั้งแต่ตอนที่เธอมาเนี่ยฟาโรห์ไม่ให้ฟางกับเรา 그래서 우리가 더 맞잖아. เราก็เลยโดนตีมากขึ้น 너 อีก 때문이야. เพราะเธอนั่นแหละ 모세를 향해서 마음을 닫고 ปิดใจกับโมเสส 모세를 향해서 마음이 상해버리는 거예요. แล้วใจเสียกับโมเสส 여러분 이런 말씀을 하나 또 한번 생각해 봅시다. ลองมาคิดถึงพระคำอีกอันหนึ่งนะครับ 잠언의 말씀 하나 보겠습니다. จะดูในพระคำสุภาษิตนะครับ 9장에 보면요. ถ้าดูในบทที่9นะครับ 8절에 보면 ข้อที่8ครับอย่าตักเตือนคนมักเยาะเย้ยเพราะเขาจะเกลียดเจ้าจงตักเตือนปราชญ์และเขาจะรักเจ้า 어떤 사람을 이렇게 책망하고 때리면 미워하는 사람이 있습니다. บางคนไปตักเตือนและตีก็จะมีคนที่เกลียด 그 사람 책망하지 말아라. ในนี้บอกว่าอย่าไปตักเตือนเขา 오히려 책망하는 것 때문에 너를 흠을 잡을 것이니라. เพราะการตักเตือนนี้เขาจะเกลียดเจ้า 6, 7절에서 악인을 책망하는 자는 도리어 흠을 잡히니라. ครับในข้อที่7นะครับคือผู้ที่ตักเตือนคนชั่วร้ายจะถูกกล่าวหยาบช้า 책망한 사람들의 흠을 잡아가지고 공격해 오고 คือจะหาข้อเสียหรือว่าจุดอ่อนของคนที่มาตักเตือนแล้วไปจู่โจมเขาแทน 많은 사람들은 자기를 책망하면 คนมากมายตอน 책망하는 ที่ 사람들의 흠을 잡아가지고 ตักเตือนตัวเองก็จะไปหาข้อเสียของคนที่มาตักเตือนเรา 공격해 나오고 แล้วไปโจมตีเขา 미워합니다. และเกลียดครับ 지금 이스라엘 백성들이 막 바로한테 매를 맞고 애굽에서 하는 게 힘들으니까
ตอนนี้คนอิสราเอลครับคือก็โดนทุบตีด้วยและทำงานหนักที่ที่อียิปต์ด้วย 우리가 이렇게 고생하는 것은 ที่เราต้องลำบากแบบนี้ 모세 너 때문이야. เพราะเธอนั่นแหละโมเสส 모세를 미워하는 거라. และเกลียดโมเสส 너 ครับ 때문에 맞잖아. โดนตีเพราะเธอเนี่ยแหละ 그래가지고 이제 이스라엘 백성들이 모세를 향해서 마음을 닫고 모세를 무척 미워하는 거예요. เพราะฉะนั้นชาวอิสราเอลก็เลยเกลียดโมเสสมากและปิดใจกับโมเสสครับ 자, 왜 사람들은 내가 책망을 받을 때 그 사람을 미워합니까? ทำไมผู้คนเมื่อตอนที่ตัวเองถูกตักเตือนถึงเกลียดคนนั้นครับ 그 사람은 자기를 사랑하는 거라. คนนั้นรักตัวเองครับ 육체를 사랑하는 거라. รักเนื้อหนังครับ 세상을 사랑하는 거라. รักโลกนี้ครับ 많은 사람들은 자기를 사랑하는 거예요. คนมากมายรักตัวเองครับ 육체를 사랑하고 세상을 살아가니까 รักเนื้อหนังและรักโลก 한 นี้ 대 맞으면 เมื่อตอนที่โดนตีที 또 หนึง 책망을 ห 받으면 รือว่าถูกตักเตือน 미운 거예요, 그 사람이. ก็จะรู้สึกเกลียดคนนั้นครับ 그 사람은 자기를 섬기고 세상을 사는 것입니다. คนนั้นคือใช้ชีวิตอยู่โดยที่ปฏิบัติตัวเองครับ 우상을 섬기고 사는 것입니다. ใช้ชีวิตปฏิบัติรูปเคารพครับ 그게 진짜 얼마나 어리석고 악한지를 사람들은 못 깨닫습니다. แต่ผู้คนจะไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นชั่วร้ายและโง่เขลาขนาดไหนครับ 자, 다시 얘기합니다. ทายพูดอีกครั้งหนึ่ง 내가 어떤 사람을 때렸어요. ถ้าผมไปตีคนคนหนึ่ง 그러면 그 사람이 미워하는 사람이 있어요. จะมีคนเหล่านั้นที่เกลียดผม 근데 반대로 และตรงกันข้าม 내가 그 사람을 때렸는데 ผมไปตีคนคนนั้น 그 사람이 나를 존경해. คนนั้นกลับนับถือผม 그 사람이 나를 사랑해. แล้วคนนั้นรักผม 왜 사랑하겠어요? รักเพราะอะไรครับ 나를 때리는 거 보니까 เห็นเขามาตีฉันแบบ 내 นี้ 영혼을 진짜 불쌍히 여겨서 거기서 내가 어떤 죄악성에 벗어나게 하기를 원하는구나. อ๋อเขาได้มีความเมตตากับจิตวิญญาณของฉันอยากให้ฉันเนี่ยหลุดพ้นจากตรงจุดนั้นนี่เอง 내가 지금 나를 섬기고 육체를 섬기고 있는데 ตอนนี้ฉันกำลังปฏิบัติตัวเองและปฏิบัติเนื้อหนั 내가 ง 이런 책망 안 받으면 ถ้าฉันไม่ได้รับการตักเตือนแบบนี้ 내가 여기서 벗어날 수가 없는데 ฉันก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากตรงจุดนั้นได้ 책망해 주셔서 고맙습니다. ขอบคุณมากที่ตักเตือน 근데 대부분의 사람들은 แต่คนส่วนมากนะครับ 책망을 하면 เมื่อตักเตือน 나를 멀리 합니다. จะออกห่างจากผมค 안 รับ 와요. และไม่มาครับ 자기가 자기를 지키고 싶은 거죠. พูดง่ายๆว่าตัวเองอยากจะปกป้องตัวเองนั่นเองครับ 그런 사람들은 คนเหล่านั้น 육체를 섬기고 사는 거죠. กำลังใช้ชีวิตปฏิบัติเนื้อหนังครับ 자, 여기에 이런 말이 있습니다. ในนี้จะมีคำอย่างนี้ครับ 29장에 보면 ถ้าดูในบทที่ 29 นะครับ 1절에 보면 ข้อที่ 1 นะครับสุภาษิตนะครับ 1절 읽겠습니다. ครับจะอ่านในข้อที่ 1 นะครับ บทที่ 29 ข้อที่ 1 นะครับ บทคนที่ถูกตักเตือนบ่อยๆ แต่ยังแข็งคอประเดี๋ยวคอจะหักรักษาไม่ได้ 많은 사람들은 자주 책망을 받지만 คนมากมายถูกตักเตือนบ่อยๆ ครับ 그냥 고집을 부리고 사는 경우가 많아요. แต่ใช้ชีวิตดื้อด้านครับ 왜 그렇게 살겠습니까? ใช้ชีวิตแบบนี้เพราะอะไรครับ 자, 12장 1절에 보면 ถ้าดูในบทที่ 12 ข้อที่ 1 นะครับ 훈계를 좋아하는 자는 지식을 좋아하니 그랬습니다. ได้เขียนว่าผู้ใดรักวินัยก็รับความรู้ 징계를 싫어하는 자는 뭐와 같아요? แต่บุคคลที่เกลียดอะไรนะครับ 징계를 싫어하는 사람은 짐승과 같다. คนที่เกลียดการตักเตือนก็เป็นคนโฉด 촛이 뭐죠? โฉดคืออะไรครับ 짐승이에요.
คือ 산다는 거예요. เป็นใช้ชีวิตเหมือนสัตว์นั่นเองครับ 내가 책망을 받는 거 싫어하는 것은 ที่เราไม่อยากจะถูกตักเตือน 내가 짐승처럼 살고 있는데 เรากำลังใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ค 뭐가 รับ 잘못됐습니까? แต่มันผิดตรงไหน 나는 ล่ะ 그냥 이렇게 살고 싶습니다. ฉันอยากใช้ชีวิตแบบนี้แหละ 이스라엘 백성들이 지금 벽돌을 제대로 묶고 와가지고 ตอนนี้ชาวอิสราเอลทำอิฐไม่ได้ครับ 바로한테 맞았어요. แล้วถูกฟาโรห์ตีครับ 바로한테 가서 뭐 싸우든지 그렇게 해야 될 텐데 모세한테 와가지고 원망하고 싸우는 거라. จริงๆแล้วคือจะต้องไปว่าฟาโรห์สู้กับฟาโรห์แต่กลับมาบ่นว่ากับโมเสสครับ 왜 그래요? เพราะอะไรครับ 마음이 인간의 마음을 가진 게 아니고 เพราะจิตใจไม่ได้มีจิตใจของมนุษย์ 짐승과 같은 마음을 가지고 있으니까 แต่มีจิตใจของสัต 그냥 ว์ครับ 육체 쾌락을 위해서 살고 싶으니까 แค่แค่ใช้ชีวิตตามเกลียดตัณหาของเนื้อหนัง 아무 간섭받기도 싫고 ไม่อยากจะถูกก้าวก่ายจากอะไรเล 그냥 ย 내 마음대로 원하는 대로 세상을 살고 싶은 거지. อยากจะใช้ชีวิตตามใจของตัวเองครับ 많은 사람들은 그렇게 사는 것이 정상이라고 생각하고 있는 거죠. คนมากมายจะคิดว่าการใช้ชีวิตแบบนี้คือปกติ 이스라엘 백성들이 애굽에서 살면서 เมื่อตอนที่ชาวอิสราเอลใช้ชีวิตอยู่ที่อียิปต์ 바로가 뭐 고기 주고 집 주고 뭐 좋은 직책 주고 그러니까 거기서 그냥 편안하게 살고 싶은 거예요. ฟาโรห์ให้เนื้อกินให้อาหารกินให้ตำแหน่งก็เลยใช้ชีวิตกินอยู่ที่นั่นที่อียิปต์ครับ 뭐 벽돌을 제대로 못 꾼다고 맞는 거 싫은 거예요. พอทำอิฐไม่ได้จำนวนและถูกทุบตีก็ไม่ชอบครับ 그것 때문에 모세를 원망하고 모세를 향해서 마음을 닫는 거예요. แล้วบ่นว่ากับโมเสสและปิดใจกับโมเสสเพราะเรื่องนี้ครับ 많은 사람들이 어려움이 있고 재앙이 있으면 เมื่อตอนที่คนมากมายมีความยากลำบากและมีภัยพิบัติ 하나님을 원망하는 거라. จะบ่นว่าพระเจ้าครับ 하나님을 향해서 마음을 닫는 거라. และปิดใจกับพระเจ้าครับ 그러나 진짜 하나님은 왜 우리에게 재앙을 주고 แต่ทำไมพระเจ้าถึงได้ให้ภัย 또 พิบัติ 어떤 แบบ 때는 นี้ 맞게도 하고 짓밟히기도 하게 แต่ทำไม 합니까? บางทีถึงทำให้โดนตีและถูกเหยียบย่ำด้วยล่ะครับ 너를 믿고 사는 마음 버려라. จิตใจที่เธอใช้ชีวิตเชื่อตัวเองทิ้งมันซะ 너를 섬기는 마음 버려라. ทิ้งจิตใจที่ปฏิบัติตัวเธอซะ 근데 사람들은 자기를 섬기고 살기 때문에 แต่เพราะผู้คนใช้ชีวิตปฏิบัติตัวเอง 조금만 어려우면 พอยากลำบากนิดหนึ่ง 그냥 원망하고 ก็บ่นไปเลยครับ 하나님을 향해서 마음을 닫고 และปิดใจต่อหน้าพระเจ้า 모세를 향해서 마음을 닫고 ปิดใจกับโมเสส 그러면서 진짜 이제 마음이 죽어버린 건데 แล้วใจก็ตายไปเลยจริงๆค 마음은 รับ 죽고 ตายก็จิตใจก็ตาย 뭐밖에 없어요. และเหลือแต่อะไรครับ 육체밖에 없어요. เหลือแต่เนื้อหนังครับ 그러면 짐승이지. ถ้างั้นเป็นสัตว์ครับ 많은 사람들이 이렇게 사는 걸 보면은 เมื่อเห็นผู้คนมากมายใช้ชีวิต 야, 저 짐승처럼 살고 있나? เฮ้ยทำไมใช้ชีวิตเหมือนสัตว์ 뭐가 지금 잘못됐는지 อะไรที่ผิด 자기가 진짜 이렇게 살면 안 되겠다는 그런 생각조차도 이제 못 하는 겁니다. ตอนนี้คิดแม้กระทั่งว่าฉันไม่ควรจะใช้ชีวิตแบบนี้ก็ไม่ได้ด้วยซ้ำครับ 자, 진짜 지혜로운 사람은 คนที่มีสติปัญญาจริง 하나님이 나에게 고통을 많이 준 거 ๆ ที่พระเจ้าได้ให้ความทุกข์กับฉันมาก 감사할 줄 알아야 돼. ต้องรู้จักขอบคุณครับ 많은 어려움을 준 거 ที่ได้ให้ความยากลำบากที่มากมาย 감사할 줄 알아야 돼. ต้องรู้จักขอบคุณครับ 많이 맞았다. ถูกทุบตีมาเยอะ 감사할 줄 알아야 돼. ต้องรู้จักขอบคุณครับ 사랑하지 않으면요 ถ้าไม่รัก 때리지도 않아요. ไม่ตีด้วยซ้ำครับ 사랑하지 않는다면 ถ้าไม่รัก 책망도 안 해요. ไม่ตักเตือนด้วยซ้ำครับ 많은 사람들은 육체만을 사랑하기 때문에 แต่เพราะคนมากมายรักแต่เนื้อหนัง 맞는 것도 싫고 ถูกตีก็ไม่ชอบ 간섭받는 것도 ถูก 싫고 ก้าวก่ายก็ไม่ชอบ 그냥 내 마음대로 세상을 살고 싶은 거예요. แค่จะใช้ชีวิตตามใจตัวเองครับ 지금 이스라엘 백성들이 คือชาวอิสราเอล 애굽에 살면서 ใช้ชีวิตอยู่ที่อียิปต์ 그냥 먹고 살만 했었습니다. คือก็น่ากินน่าอยู่ครับ 뭐
바로가 고기도 주지요. ฟาโรห์ก็ให้เนื้อกินด้ 뭐 วย 직책도 좋은 직책을 주지요. ให้หน้าที่ตำแหน่งที่ดีด้วย 근데 어려움이 언제부터 왔습니까? แต่ความยากลำบากมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ 모세가 와가지고 ตอนที่โมเสสมา 이스라엘 백성들을 애굽에서 보내주십시오. ช่วยส่งคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ด้วยเถิด 이들은 하나님을 섬겨야 됩니다. พวกเขาเนี่ยจะต้องปฏิบัติพระเจ้า 이때부터 바로가 화가 나가지고 ตั้งแต่ตอนนั้นฟาโรห์โมโห 이때부터 바로를 향해서 마음을 닫았던 것입니다. แล้วก็ปิดใจกับฟาโรห์ตั้งแต่ตอนตรงนี้ครับ 우리 마음도 จิต 그렇습니다. ใจของเราเองก็เหมือนกันครับ 우리가 내가 나를 사랑하고 เรารักตัวเราเอง 육체를 사랑할 때 แต่ตอนที่รักเนื้อหนัง 사람들을 원망하고 하나님을 향해서 원망하는 것입니다. ก็จะบ่นว่าผู้คนและบ่นว่าพระเจ้า 저는 제가 오늘 이렇게 출애굽 6장을 보면서 ในวันนี้ผมได้อ่านในอพยพบทที่ 이스라엘 백성들이 6 ชาวอิสราเอล 왜 마음이 상했을까? ทำไมใจเสีย 애굽에서 오래오래 살고 싶은 거죠. คืออยากจะอยู่ที่อียิปต์ไปนานๆ 애굽에서 나가고 싶지 않은 거죠. ไม่อยากจะออกจากอียิปต์ครับ 근데 왜 나가고 싶지 않습니까? แต่ทำไมถึงไม่อยากจะออกจากอียิปต์ล่ะครับ 거기는 문으로 닫혀 있는 감옥과 같은 곳이라고 생각을 안 하고 있는 거죠. จะไม่คิดว่าที่นั่นเนี่ยเป็นเหมือนกับคุกที่ปิดด้วยประตูทองสำริดครับ 여기서 나가지 못해서 여기는 깊은 흑암이 있는 곳이라고 믿지 않는 거죠. ไม่เชื่อว่าที่นี่เนี่ยมันออกไม่ได้แล้วมันมีแต่ความมืดมิด 많은 사람들이 이 세상을 사는 것이 그 감옥 깊은 흑암 속에 살고 있다고 생각을 하지 않습니다. ผู้คนมากมายจะไม่คิดว่าการที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้เนี่ยเป็นการใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดครับ 그러나 하나님은 자 오늘 여기서 제일 중요한 얘기는 바로 이겁니다. เรื่องที่สำคัญที่สุดในสิ่งที่จะพูดใน 자 วันนี้ 다시 นะครับ 출애굽 6장으로 가겠습니다. จะกลับไปดูในอพยพบทที่ 6 นะครับ 여기서 출애굽 6장에서 ในอพยพบทที่ 6 นะครับ 7절에 이런 말이 있습니다. ในข้อที่ 7 จะมีคำอย่างนี้ครับ 너희로 내 백성을 삼고 나는 너희의 하나님이 되리라. เราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเราและเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้า 하나님이 우리 아버지가 되고 พระเจ้าจะเป็นบิดาของเรา 나는 하나님의 백성이 되고 เราก็เป็นประชากรของพระเจ้า 내가 하나님의 아들이다. ฉันเป็นลูกของพระเจ้า 우리 아버지가 하나님이다. พ่อของฉันคือพระเจ้า 이 말만큼 아름다운 말이 어디 있겠습니까? จะมีคำไหนที่งดงามเท่ากับคำนี้อีกล่ะครับ 내가 하나님의 백성이 됐다. ฉันได้กลายเป็นประชากรของพระเจ้า 이걸 하나님은 우리에게 가르쳐 주고 싶은 거예요. พระเจ้าอยากทรงสอนสิ่งนี้กับเราครับ 한 번도 이스라엘 백성에게나 바로에게나 여호와가 하나님인 것을 알려주지 않았는데 ไม่เคยบอกสักครั้งว่าคือพระเยโฮวาคือพระเจ้าครับ 그걸 알게 해주고 싶다는 แต่พระ 거예요. เจ้าทรงอยากจะให้ได้รู้ครับ 그게 뭔 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 하나님이 나의 아버지다. พระเจ้าทรงเป็นพ่อของฉัน 이걸 나에게 가르쳐 주고 싶은 거예요. อยากจะสอนสิ่งนี้กับฉันครับ 그래서 세상을 사랑하는 애굽을 사랑하는 그 마음을 없애기 위해서 한 대 때렸는데 ก็เลยได้ตีครั้งหนึ่งครับ เพื่อที่อยากจะให้จิตใจที่รักโลกนี้มันได้หายไป 근데 그런 모세를 향해서 마음을 닫아버리니까 แต่พอปิดใจกับโมเสส 애굽에서 나오겠습니까? ก็เลยจะออกมาจากอียิปต์ไหมครับ 사단이 우리를 그렇게 속이는 것입니다. มาหลอกเราแบบนี้ 하나님은 왜 우리에게 재앙을 허락했습니까? พระเจ้าอนุญาตภัยพิบัติกับเราทำไมครับ 재앙으로를 애굽에서 건져내주고 싶다는 거죠. อยากจะช่วยออกมาจากภัยพิบัติครับ 아니 재앙을 통해서 애굽에서 건져내주고 싶다는 거예요. พูดง่ายๆขอโทษนะครับ คือมันหมายความว่าอยากจะช่วยออกมาโดยผ่านทางภัยพิบัตินะครับ 이 애굽에서 ช่วยออกมาจากอียิปต์นะครับ 이 세상에서 จากโลกนี้ 많은 재앙을 당한 사람들은 คนที่พบกับภัยพิบัติ 이 세상 사는 게 너무 고통스럽고 힘들고
ภัยพิบัติมากมายจะรู้สึกว่าการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มันเหนื่อยและทุกข์ 여기 이 ทรมาน 세상에서 빨리 나가고 싶다. แล้วอยากจะรีบออกไปจากโลกนี้เร็ว 이 세상에는 소망이 ๆ 없다. โลกนี้ไม่มีความหวัง 진짜 하나님은 이스라엘 백성들을 애굽에서 인도 내에서 하나님이 우리 아버지가 되기를 계획하신 겁니다. พระเจ้าเนี่ยอยากจะช่วยอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ไวๆแล้วมีแผนการที่จะเป็นพระเจ้าเร็วๆครับ 자, 8절에 뭐라고 그랬어? ในข้อที่ 8 ได้บอกว่าอะไรครับ เราจะนำพวกเจ้าเข้าไปในแผ่นดินซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ว่าจะให้แก่อับราฮัมแก่ยิสกและแก่ยาโคบเราจะยกแผ่นดินนั้นให้แก่เจ้าเป็นกรรมสิทธิ์คือเราคือพระเจ้า 야, 내가 많이 맞아도 ถึงฉันจะถูกทุบตีเยอะ 믿음을 배울 수 있겠구나. แต่ฉันจะสามารถเรียนรู้ความ 내가 เชื่อ 많이 ได้ 맞아도 ถึงฉันจะถูกทุบตีเยอะ 하나님의 사랑을 발견할 수 있겠구나. แต่จะค้นพบความรักของพระเจ้านี่เอง 하나님이 내 마음에 하나님의 사랑을 심고 싶어 하시구나. พระเจ้าทรงอยากจะปลูกความรักของพระเจ้าให้กับฉันนี่เอง 그 하나님의 마음을 안다면 ถ้ารู้ใจของพระเจ้านี้นะครับ 좀 맞아도 ถึงจะถูกทุบตีหน่อย 그게 사랑의 맨데 นั่นคือเป็นเหมือนกับไม้เรียวแห่งความรัก 원망할 거 미워할 게 뭐가 있겠습니까? แล้วจะบ่นและเกลียดไปทำไม 근데 어떤 사람이 맞으면 미워합니까? แต่คนแบบไหนครับที่เมื่อโดนตีแล้วรู้สึกเกลียดครับ 육체를 사랑하는 사람, คนที่รักเนื้อหนัง 나를 사랑하는 사람. คนที่รักตัวเอง 그런 사람은 맞으면 원망하는 거라. คนแบบนั้นเมื่อโดนตีก็จะมีคำบ่น 왜요? 마음이 죽어버렸어요. เพราะอะไรครับจิตใจตายไปแล้วครับ 하나님을 향해서 가는 마음이 죽어버렸으니까 จิตใจที่มุ่งไปกับพระเจ้าได้ตายไปแล้ว 어디밖에 생각이 없어요. ก็เลยจะมีแต่ความคิดว่าอะไรครับ 육체밖에 생각을 안 하니까 จะนึกถึงแค่เนื้อหนัง 그 쉽게 원망하고 마음을 닫는 거죠. แล้วก็จะมีคำบ่นและปิดใจง่ายๆครับ 야, 사단이 우리를 그렇게 속이는구나. อ๋อมาหลอกเราแบบนี้นี่เอง 내가 오늘 이 얘기를 하는 것은 สาเหตุที่ผมพูดเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ 이사야 38장 17절에 뭐라고 써 있습니까? ในอิสยาห์บทที่ 38 ข้อที่ 17 ได้บันทึกว่าอะไรครับ 다시 넘어가겠습니다. เราจะกลับไปดูนะครับ 17절 읽겠습니다. ครับจารย์ในข้อที่ 17 นะครับ นี่แหละ เพราะเห็นแก่สวัสดิภาพของข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงมีความขมขื่นมากยิ่ง 하나님이 나에게 큰 고통을 준 이유는 สาเหตุที่พระเจ้าให้ความขมขื่นมากยิ่ง 이 육체에 큰 고통을 준 것은 ที่ได้ให้ความขมขื่นกับร่างกายของเรานี้ 영혼의 평안함을 주려고 한 거예요. เพื่อที่จะให้สวัสดิภาพกับจิตวิญญาณ 근데 그걸 사람들이 잘 못 깨달아요. แต่ผู้คนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้ครับ 육체만을 생각하기 때문에 เพราะจะคิดถึงแค่ร่างกาย 육체 좀 편하고 살다가 지옥에 가렵니까? จะอยากจะใช้ชีวิตร่างกายสบายนิดนึงแล้วไปนรก 한 หรอ 대도 ครับ 안 맞고 หรือไม่โดนตีเลย 믿음 안 배우고 และไม่ได้เรียนรู้ความเชื่อเลย 짐승처럼 살다가 죽으렵니까? แล้วจะใช้ชีวิตเหมือนสัตว์และตายไปเหรอครับ 많은 사람들이 그걸 원합니다. คนมากมายต้องการแบบนั้นครับ 뭐 책망도 받기 싫고 ไม่อยากจะถูกตักเตือนเลย 그냥 내가 하고 싶은 대로 그냥 살고 อยากจะใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 조금 간섭받는 것도 싫은 거예요. ถูกก้าวไก่นิดนึงก็ไม่ชอบ 그냥 내가 하고 싶은 대로 그냥 하는 거예요. ก็อยากจะใช้ชีวิตตามใจตัวเองไปเลยครับ 그러면 육체는 편하죠. ถ้าอย่างนั้นร่างกายสบายครับ 근데 영혼은 메말라 갑니다. แต่จิตวิญญาณเหี่ยวแห้งไปครับ 많은 사람들은 영혼을 생각 안 하고 คนมากมายไม่นึกถึงจิตวิญญา 육체만 ณ 생각하기 때문에 แต่เพราะจะนึกถึงแค่ร่างกาย 때리면 그 사람을 미워하는 거예요. เมื่อตีก็จะเกลียดคนนั้น 그러나 영혼을 생각하는 사람, แต่คนที่นึกถึงจิตวิญญาณ 그 사람은 감사할 줄 아는 겁니다. คนนั้นจะรู้จักที่จะขอบคุณ 내게 이런 고통이 없었다면, ถ้าไม่มีความทุกข์แบบนี้กับฉัน 내 육체에 이런 고통이 없었다면 ถ้าไม่ได้มีความทุกข์แบบนี้กับเรื่อง 내 ร่างกายของ 영혼이 ฉัน 이렇게 평안할 수 있겠나? จิตวิญญาณของฉันจะสุขสบายแบบนี้ได้หรอ 감사합니다. ขอบคุณมากเลย
내가 이렇게 세월을 이렇게 지나 보면서 เมื่อเวลาผ่านไป 내가 대학교를 2번 떨어진 거 ที่ผมตกมหาลัยไป2 ครั้ง 사람들한테 무시 많이 받고 짓밟힌 거 แล้วถูกผู้คนดูหมิ่นเยอะแยะมากมายและถูกเหยียบ 그때는 ย่ 그게 그렇게 싫었는데 ำตอนนั้นรู้สึกไม่ชอบกับสิ่งนี้มาก 나에게 그런 일이 많이 있었던 거 แต่ที่มีเรื่องแบบนี้เยอะมากกับฉัน 진짜 감사한 일이구나. อ๋อมันเป็นเรื่องที่น่าขอบคุณนี่เอง 왜 하나님이 이런 재앙을 허락했나? ทำไมพระเจ้าถึงอนุญาตภัยพิบัติเหล่านี้ 내가 하나님의 백성이 되고 ฉันจะได้เป็นประชากรของพระเจ้า 하나님이 내 아버지가 되게 하려고 그랬구나. และเพื่อที่จะให้พระเจ้าเป็นบิดาของฉันนี่ 그 하나님을 생각하니까 เมื่อนึกถึงพระเจ้านั้น 너무 감사한 ก็ 겁니다. มีความขอบคุณมากครับ 자, 아까 제가 시편 107편에 เมื่อสักครู่นี้ในสดุดีบทที่ 다시 107 107편으로 넘어가겠습니다. จะกลับไปดูในบทที่107นะครับ 16절을 다시 읽겠습니다. จะอ่านในข้อที่16นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะพระองค์ทรงพังประตูทองสำริดและทรงตัดซี่ลูกกรงเหล็กเสีย 그 논문을 깨트렸잖아요. ได้พังประตูทองสำริด 내가 나를 깨트릴 수 없어요. เราไม่สามารถทำลายตัวเองได้ 내가 ค 나를 รับ 무너뜨릴 수가 없어요. เราไม่สามารถพังตัวเองได้ครับ 하나님이 나를 무너뜨려 줬구나. แต่พระเจ้าทรงได้พังฉันให้นี่เอง 내가 나를 지키고 싶은 마음이 무척 강한데 ฉันมีจิตใจที่อยากจะปกป้องฉันอย่างมาก 하나님이 나를 무너뜨려 줬구나. แต่พระเจ้าได้ทรงพังฉันให้กับฉัน เว้ เองทำไมครับ 하나님의 마음을 내 마음에 심어 놓으려고 เพื่อที่จะปลูกจิตใจของพระเจ้าในใจของฉัน 내가 이런 사랑을 받은 사람이구나. ฉันเป็นผู้ที่ได้รับความรักแบบนี้นี่เอ 그걸 ง 생각하니까 เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ 많은 고난 당하고 ที่พบกับความยากลำบากมากมาย 짓밟히고 ถูกเหยียบย่ 매 맞는 거 ำที่ถูกทุบตี 진짜 좋은 거예요. เป็นสิ่งที่ดีมากครับ 근데 어떤 사람이 마음문을 닫습니까? แต่คนแบบไหนครับที่จะปิดใจครับ 바로를 섬기는 사람, คนที่ปฏิบัติฟาโรห์ 애굽에서 오래오래 살고 싶은 사람, คนที่อยากจะอยู่ที่อียิปต์เป็นเวลานาน 나를 사랑하는 ๆ 사람, คนที่รักตัวเอง 무너뜨림을 당하고 싶지 않은 거라. ไม่อยากจะถูกทำลายครับ 그래가지고 마음이 상해가지고 마음이 죽었으니까 ใจก็เลยเสียครับ และจิตใจก็ตายไป 사단의 종이 되어서 평생 애굽에서 살아야 되는 거죠. ก็เลยจะต้องใช้ชีวิตเป็นทาสของซาตานและไปอยู่ที่อียิปต์ตลอดชีวิต 자, ค 여기 รับ 16절에서 ในข้อที่16นี้ 저가 논문을 깨뜨시고 쇠 빗장을 꺾으셨음이로다. พระองค์ทรงพังประตูทองสำริดและทรงตัดซี่ลูกกรงเหล็กเสีย 그 프라옹이 누구예요? พระองค์นี้คือใครครับ 하나님이 พระเจ้า 내 마음을 깨뜨려 주셨구나. ทรงได้ทำลายจิตใจของฉันให้ 그래서 나에게서 벗어나서 ให้ฉันได้หลุดพ้นจากตัว 내가 เอง 하나님의 자녀가 됐다. แล้วให้ฉันเป็นลูกของพระเจ้า 하나님이 하나님의 사랑을 내 마음에 심어 พระ 주셨다. เจ้าได้ทรงปลูกจิตใจของพระเจ้าให้กับฉัน 이런 하나님의 계획이 อ๋อ 있었구나. พระองค์ทรงมีแผนการแบบนี้นี่เอง 야, 그 하나님의 마음을 알게 되니까 เมื่อได้รู้จิตใจของพระเจ้านี้ 더 맞을 걸. อ๋อน่าจะโดนตีมากกว่านั้นตอนนั้น 왜 안 맞으려고 ตอน 도망다녔나? นั้นทำไมถึงหนีเพื่อที่จะไม่โดนตี 그 ล่ะ 진짜 내가 사단의 종이었구나. อ๋อฉันนี่มันเป็นทาสของมารจริงๆ 내가 เลย 짐승처럼 살았구나. ฉันได้ใช้ชีวิตเหมือนสัตว์นี่เอง 내가 훈계를 받으면 막 미워하고 원망하고 그랬는데 ตอนที่ถูกตักเตือนเนี่ยฉันก็รู้สึกมีความเกลียดและมีคำบ่น 내가 짐승 같은 마음을 가지고 있으니까 그렇지. แต่เพราะว่าฉันมีจิตใจที่เหมือนสัตว์ก็เลยเป็นอย่างนั้น 내가 영적인 세계를 알고 แต่ถ้าฉันได้รู้โลกของฝ่ายจิตวิญญาณ 믿음을 นี้ 배우려고 했다면 แล้วคิดที่จะเรียนรู้ความเชื่อ 짓밟히는 거 아무 문제 안 되고 ที่ถูกเหยียบย่ำมันก็ไม่ใช่ปัญ 매 หาอะไร 맞는 เล 거 ย 아무 문제 안 되고 แล้วถึงแม้จะถูกทุบตีมันก็จะไม่ใช่ปัญหาเลยเลย 근데 지금 이스라엘 백성들은 매 맞는 그것 때문에 แต่เพราะแค่ถูกทุบตีนี้ครับ 모세를 향해서 마음을 닫고 ชาวอิสราเอลก็เลยปิดใจกับโมเสส 모세를 미워하고 และเกลียดโมเสส 마음이 상해 있는 거예요. แล้วใจเสียอยู่ครับ 사단이 그렇게 백성들을 속였습니다. มารได้หลอกประชาชนแบบนี้ครับ 하나님의 마음을 이 이스라엘 백성들은 전혀 몰랐기 때문에 แต่ชาวอิสราเอลไม่รู้จิตใจของพระเจ้านี้เลย 그렇게 속아서 많은 시간을 허비했습니다. ก็เลยถูกหลอกและถูก
เสียเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้มากมาย 그러나 하나님의 계획은 แต่แผนการของพระเจ้า 이스라엘 백성들을 그 애굽에서 건져내서 อยากจะช่วยชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์นั้น 하나님의 백성을 삼고 싶은 거예요. และอยากจะให้เป็นประชากรของพระเจ้าครับ 그 하나님의 마음을 이스라엘 백성들이 하나도 모르니까 แต่เพราะชาวอิสราเอลไม่รู้ใจของพระเจ้านี้เลยครับ 모세를 향해서 마음을 닫고 ก็เลยปิดใจกับโมเสส 마음이 상해 있었다는 것입니다. แล้วใจเสียครับ 우리도 그렇습니다. พวกเราเองก็เหมือนกันครับ 내가 육체밖에 없고 육체만 섬길 때는 ตอนที่เรามีแต่เนื้อหนังและปฏิบัติแต่เนื้อหนัง 그런 생각 속에 흘러갑니다. จิตใจความคิดก็จะไหลไปทางนั้นค 그러나 รับ 진짜 이 성경을 통해서 하나님의 마음을 발견하면 แต่ถ้าได้ค้นพบจิตใจของพระเจ้าโดยผ่านทางพระคัมภีร์ 야, 이스라엘 백성들이 진짜 어리석었구나. อ๋อคนอิสราเอลนี่มันโง่เขลาจริงๆ 이 เลย 출애굽기 우리가 6장에서 이스라엘 백성들이 마음이 상해 있는 그 자체가 진짜 어리석은 거였구나. ในอพยพบทที่ 6 สภาพที่ใจเสียนี้ของชาวอิสราเอลนี้เป็นสภาพที่โง่เขลาจริง ๆ เลย 하나님의 마음을 전혀 모르잖아요. ไม่รู้ใจของพระเจ้าเลยครับ 그렇게 재앙을 만나게 하고 바로에게 맞게 해서 애굽에서 건져내주고 싶은 하나님의 마음을 조금이라도 이해했다면 ถ้าเข้าใจจิตใจของพระเจ้าสักนิดหนึ่งที่อยากจะช่วยออกมาจากอียิปต์ 모세를 향해서 왜 마음을 닫아요? แล้วจะปิดใจกับโมเสสไปทำไมครับ 모세를 사랑하고 존경해야죠. จะต้องรักและนับถือโมเสสสิครับ 그게 진짜 지혜로운 사람이죠. นั่นคือคนที่มีสติปัญญาจริงๆครับ 우리도 그렇습니다. พวกเราเองก็เหมือนกันครับ 우리를 간섭해주는 사람이 있고 มีคนที่มาก้าวไก่เรา 우리를 인도해주는 사람이 있으면 และมีคนที่จุงนำเรา 그 사람은 아름답게 자라날 수가 있는 것입니다. คนนั้นจะสามารถเติบโตอย่างงดงามได้ครับ 하나님이 이스라엘 백성들을 잘 인도해주고 싶어가지고 พระเจ้าจะจุงนำชาวอิสราเอลครับ 모세를 보낸 건데 ก็เลยส่งโมเสสไป 모세를 향해서 마음을 닫고 있는 이스라엘 백성처럼 แต่เหมือนกับชาวอิสราเอลที่ได้ปิดใจกับโมเสส 우리는 어려움이 있고 재앙이 오면 하나님을 향해서 마음을 닫습니다. เมื่อตอนที่เรามีความยากลำบากและมีภัยพิบัติเราจะปิดใจกับพระเจ้า 하나님을 원망합니다. และบ่นว่าพระเจ้า 그게 사단이 우리를 속여서 นั่นคือสิ่งที่มารหลอกเรา 애굽에서 못 나가게 하려고 그랬던 거죠. และเพื่อที่จะไม่ให้ออกมาจากอียิปต์ครับ 근데 하나님은 재앙을 보내가지고 แต่พระเจ้าที่ส่งภัยพิบัติ 더 이상 애굽에서 살지 못하게 한 거예요. เพื่อที่จะไม่ให้อาศัยอยู่ที่อียิปต์อีกต่อไป 야, 내가 도저히 바로가 얘기하는 그 벽돌 숫자를 내가 못 만들어내겠구나. ฉันไม่สามารถทำอิฐได้เท่ากับจำนวนที่ฟาโรห์พูดได้เล 나는 ย 이렇게 못 만들어 여기서 죽겠구나. ฉันทำไม่ได้ฉันต้องตายที่นี่แน่เลย 여기 하나님 나를 불쌍히 여겨주세요. พระเจ้าโปรดทรงเมตตาฉันด้วย 이렇게 하나님께 소리 지르기를 원했는데 ต้องการที่จะให้ร้องทูลกับพระเจ้าแบบนี้ครับ 그렇게 소리 지르는 사람들이 많이 없었습니다. แต่ไม่ค่อยมีคนที่ร้องทูลกับพระเจ้าแบบนี้ 그러나 하나님은 그렇게 소리를 지르는 신음의 소리를 듣고 แต่พระเจ้าทรงได้ยินเสียงคร่ำครวญนี้ครับ 그 약속을 아브라함에게 약속한 약속을 기억해서 และนึกถึงข้อสัญญาที่ได้สัญญากับอับราฮัม 애굽에서 건져낼 계획을 하고 그들을 이끌어가고 있었습니다. แล้วมีแผนการที่จะช่วยออกมาจากอียิปต์แบบนี้ครับ 하나님도 우리를 그렇게 이끌어가고 계십니다. พระเจ้าทรงจุงนำเราแบบนี้เช่นกันครับ 그 하나님을 찬양하시기를 ขอ 바랍니다. ทุกท่านได้สรรเสริญกับพระเจ้านี้ค 오늘 รับ 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ก็ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. ขออธิษฐานนะครับ 하나님은 이스라엘 백성들을 애굽에서 건져내려고 했습니다. พระเจ้าทรงอยากจะช่วยชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ครับ 그러나 이스라엘 백성들이 애굽에 사는 것이 좋다고 생각하는 사람도 많았습니다. แต่มีคนมากมายที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ที่อียิปต์นั้นดี 우리 인간들도 그렇습니다. มนุษย์เราเองก็เหมือนกันครับ 이 세상에 사는 것이 좋다고 생각하는 사람들이 많습니다. มีคนมากมายที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ดีครับ 가장 육체의 쾌락을 위해서 살고 อยากจะใช้ชีวิตเพื่อกิเลสตัณหาของร่างกาย 나를 섬기면서 살고 อยากจะใช้ชีวิตปฏิบัติเพียงแค่ตัวเอง 아무 간섭도 없이 내 하고 싶은 대로 사는 것이 좋은 것으로 생각합니다. คิดเหมือนกับว่าการที่ไม่ถูกก้าวก่ายและใช้ชีวิตตามใจนั้นดี 그래서 좀 책망을 하면 เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่ตักเตือนไปนิดนึง 책망하는 사람을 미워합니다. ก็เกลียดคนที่มาตักเตือน 그 사람은 짐승이 됐기 때문에 그렇게 사는 것이지. เพราะคนนั้นกลายเป็นสัตว์ก็เลยใช้ชีวิตแบบนั้น 그러나 진짜 사람이 됐다면 แต่ถ้ากลายเป็นมนุษย์จริง 진짜 그리스도인이라면 ๆ ถ้าเป็นคริสเตียนจริง
책망을 들었을 때 감사할 줄 아는 사람입니다. เป็นคนที่รู้สึกขอบคุณได้เมื่อตอนที่ได้ฟังคำตักเตือน 그게 진짜 지혜 있는 사람입니다. นั่นคือคนที่มีสติปัญญาจริงๆ 하나님이 ครับ 우리에게 그런 마음을 주시고 ขอพระเจ้าทรงโปรดให้จิตใจนี้กับเรา 하나님만 섬기고 살 수 있도록 축복해 주시기를 และ 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้เราปฏิบัติเพียงแค่พระเจ้าด้วยเถิดครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ขอบ 감사합니다. คุณที่ได้จิตใจแบบนี้กับเราในวันนี้ครับ 예수님의 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน